สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวการติดตั้งชุดดิมเมอร์นะครับกับรถ R9T Scamber นะครับซึ่งเป็นรถตัวใหม่ซึ่งออกมาไม่ได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับก็คันนี้ติดตั้งไฟเคลียร์วอเตอร์นะครับแต่ว่าไม่อยากจะได้ชุดคอนโทรลที่มาติดกับตัวรถนะครับซึ่งชุดดิมเมอร์เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้สวิตช์อะไรเลยนะครับก็เลยอยากจะให้แฮนด์โล่งนะครับก็เลยมาติดตั้งตัวดิมเมอร์นะครับซึ่งดิมเมอร์เนี่ยก็จะสามารถปรับลดไฟเพิ่มไฟได้นะครับแล้วก็ดิฟไฟสูงหรือว่าแตรพร้อมกันให้ไฟติดเต็ม 100% ได้นะครับก็เดี๋ยวจะมาดูฟังก์ชันการทำงานว่ามีอะไรบ้างนะครับดูด้านหน้าเลยครับนะครับนี่ครับเปิดสวิตช์มานะครับก็ไฟก็จะกระพริบอย่างนี้นะฮะอันนี้คือเปิดไฟสปอตไลท์ปกตินะครับวิธีส่วนต่อไปก็คือจะมีไฟสูงนะครับไฟสูงก็จะกระพริบตามขึ้นเป็น 100% นะครับอยู่ที่ความสว่างของหลอดนะครับว่าจะสว่างเยอะสว่างน้อยแล้วก็จะมีแตรนะครับที่ติดมานะครับแล้วก็คันนี้จะมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาก็คือฟังก์ชันไฟเลี้ยวนะครับซึ่งไฟเลี้ยวเนี่ยเวลาสมมติผมเปิดข้างซ้ายไฟเลี้ยวด้านซ้ายก็จะติดสลับกันนะครับด้านขวาดูด้านขวานะครับด้านขวาก็จะติดสลับกันเหมือนกันเพราะว่าป้องกันว่าบางทีสปอตไลท์เราสว่างเกินอย่างเงี้ยนะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวคันที่รถที่วิ่งสวนมาเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะครับก็เป็นการเพิ่มจุดสังเกตให้กับรถเราก็ปลอดภัยดีนะครับแบบนี้แล้วก็ไฟฉุกเฉินนะครับถ้าไฟฉุกเฉินเปิดพร้อมกันก็จะสลับแบบนี้นะครับโอเคครับผมก็ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานก็มีประมาณนี้นะครับส่วนหน้าตาของตัวดิมเมอร์นะครับอันนี้คือรุ่น IQ275 นะครับซึ่งแต่ก่อนหน้านี้ก็จะมีมาเฉพาะตัวนี้นะครับตอนหลังผมก็เลยมาทำชุดคิดซึ่งมันง่ายในการติดตั้งนะครับลูกค้าสามารถเอาไปติดตั้งเองได้ที่บ้านนะครับหรือคนที่มีพื้นฐานทางการพวกเดินไฟอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้เองนะครับเพราะผมทำให้เป็นติดตั้งเรียบร้อยนะครับก็แค่เสียบชุดนี้นะครับเข้าไปนะครับแล้วก็ติดตั้งไว้จะติดตั้งไว้ช่วงไหนก็ได้อันนี้ผมติดตั้งไว้ที่ใต้เบาะรถนะครับแล้วก็ง่ายๆครับจะมีสายไฟอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอธิบายให้ดูแต่ละเส้นอะไรบ้างนะครับก็มีอันดับแรกก็คือไฟบวกลบเข้าขั้วแบตเตอรี่นะครับเข้าขั้วแบตเตอรี่นะครับนี้เสร็จแล้วไฟเส้นสีแดงนี่ก็คือไปจั๊มเข้ากับหลังสวิตช์กุญแจนะครับอย่างเช่นไฟหลีไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เราเปิดกุญแจแล้วมีไฟมาก็เป็นตัวเปิดระบบนะครับสีแดงอันนี้นะครับต่อไปก็คือ2เส้นนี้นะครับเส้นนึงไปไฟสูงนะครับไฟสูงนะครับไฟสูงก็เป็นสัญลักษณ์ว่า high beam นะครับ HB high beam นะครับสีขาวส่วนอีกเส้นหนึ่งไปที่แตรก็ horn นะครับHO สีขาวก็มีแท็บบอกเป็นสัญลักษณ์บอกไว้ทุกเส้นนะครับไม่ยากนะครับเอานี้ไปจั๊มกับไฟสูงเส้นนี้ไปจั๊มกับแตรนะครับที่เหลืออีก2เส้นอีก2เส้นนะครับก็คือไปเข้าหลอดไฟนะครับคือก็จะมีชุดตัวปลั๊กมาให้สำหรับต่อหลอดไฟก็คือสามารถเอาเส้นนี้ไปต่อที่หลอดไฟได้เลยก็แค่นี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยไม่ยุ่งยากนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวจะต้องไปเดินสายไฟไล่สายไฟก็ยุ่งยากนะครับก็ผมว่าคิดว่าน่าจะง่ายขึ้นสำหรับคนที่อยู่ไกลหรือไม่ได้มาที่ร้านเองนะครับผมก็ลองดูนะครับก็ถ้ามีอะไรสงสัยก็สอบถามเพิ่มเติมได้ครับผมขอบคุณมากครับผม